คนตอนนี้เราอยู่ที่ฮ่องกงวันนี้จะพาไปเที่ยววัดฉีซานจีเป็นวัดที่มีองค์เจ้าแม่กวนอิมขนาดใหญ่นะครับในเกาะฮ่องกงวิธีการเดินทางเราก็เดินทางด้วยกันรถไฟฟ้าไปลงสถานีไทโปมาร์เก็ตตอนนี้ขณะนี้กำลังรอรถไฟฟ้ามาอยู่Hong Kong, we like Hong Kong. That's a place for you. ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีไทโปมาร์เก็ตนะครับวิธีที่ง่ายที่สุดเดินทางไปวัดก็คือนั่งแท็กซี่โดยทางออกดีการที่จะมาวัดนี้ได้นั้นเราต้องมีการจองผ่านเว็บไซต์ล่วงหน้าอย่างน้อย1เดือนนะครับโดยการใส่ชื่อนามสกุลเลขพาสปอร์ตแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับถ้าเกิดใครต้องการประหยัดตังค์นะครับก็สามารถขึ้นรถบัสได้โดยออกที่ทางออก A3 นะครับทางออก A3 ที่จะดูตามป้ายเดินตรงมาเรื่อยๆนะครับเจอจุดตรงนี้ให้เลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อขึ้นรถบัสสาย 20B เดินหามาเรื่อยๆก็จะเจอจุดที่มีป้ายเขียนว่า 20B นะครับก็ให้รอตรงนี้ได้เลยเราก็มาถึงป้ายที่ลงแล้วนะครับจะมีป้ายบอกทางที่ไปวัดด้วยนะครับนี่ก็ต้องทำอันนี้เราก็เข้ามาในวัดแล้วนะครับมีแจกของตรงเข้าด้วยครับ